ขณะที่ผมกับพิชาเอาควายไปเลี้ยงพวกผมก็เจอผู้เฒ่าท่านหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นพุทราใหญ่ครับพวกผมเลยขอให้ท่านเล่าเรื่องสมัยก่อนให้ฟังท่านก็พยักหน้าแล้วบอกว่าเล่าก็ได้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวครับท่านเล่าว่าตอนท่านยังเป็นเด็กนั้นพ่อแม่ของท่านยังไม่ได้พาอพยพมาที่นี่ยังอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำโขงครับหมู่บ้านที่ท่านอยู่มีประมาณ30หลังคาเรือนและมีหญิงไม้คนหนึ่งอายุ40กว่าปีรูปร่างหน้าตาก็ยังสวยอยู่ครับสามีตายไม่มีลูกมีเต้ากับเขาเธอจะชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไว้ในบ้านเป็น10ตัวด้วยที่เธอเป็นคนมีฐานะพอสมควรเพราะสมบัติที่มีมากมายสามีทิ้งไว้ให้ก่อนตายครับหมาแต่ละตัวที่เธอเลี้ยงเหมือนจะเป็นหมาแสนรู้พูดง่ายไม่ดื้อไม่ซนครับเธอจึงให้ความรักกับพวกมันอย่างมากเวลาเธอไปไหนมันก็จะวิ่งนำหน้าวิ่งตามวิ่งซ้ายวิ่งขวาเหมือนอารักขาเธอเป็นอย่างดีอยู่มาวันหนึ่งได้มีหมาดำตัวใหญ่ตัวผอมโซมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้านของเธอครับมันมองเข้าไปในบ้านหมาที่เธอเลี้ยงไว้ก็เห่าหอนกระงมเลยเหมือนมันเห็นอะไรและอยากบอกเธอแต่พวกมันบอกไม่ได้ครับเมื่อเธอออกมาดูก็เห็นหมาดำตัวใหญ่ยืนอยู่หน้าบ้านจ้องหน้ามาทางเธอเดินลงมาจากบ้านเข้าไปหามันแล้วก็ยื่นมือไปข้างหน้าเรียกมันอยู่ไปมาว่าเจ้าดำเจ้าดำแกเป็นหมาของใครนี่หรือไม่มีเจ้าของมาอยู่กับฉันไหมเมื่อเธอพูดจบเจ้าหมาดำตัวใหญ่ก็เหมือนจะรู้เรื่องกระดิกหูกระดิกหางเดินเข้ามาหาเธอครับไม่มีทีท่าจะคุกคามแต่อย่างใดเธอเอามือไปลูบหัวของมันแล้วก็บอกมันว่ามาอยู่กับฉันนะหิวไหมตามฉันมาเจ้าหมาดำตัวใหญ่ผอมโซก็เดินตามเธอเข้าไปในบ้านครับแต่แปลกตรงที่หมาที่เธอเลี้ยงไว้เห่ากันระงมทั้งเห่าทั้งหอนเลยครับไม่ว่าเธอจะเอ็ดให้เงียบเสียงเห่าเสียงหอนลงพวกมันก็ไม่ทำตามครับทั้งที่แต่ก่อนถ้าเธอเอ็ดให้หยุดเห่าพวกมันจะเชื่อฟังทุกครั้งครับจนคราวนี้เธอตะคอกเสียงดังบอกให้ไปนอนอยู่ใต้ถุนบ้านให้หมดพวกมันจึงหางตกคอตกเดินไปนอนขู่คำรามอยู่ในลำคอเบาๆใต้ถุนบ้านครับตอนนั้นเธอไม่ได้คิดอะไรมากคิดแค่ว่าพวกมันคงจะหวงถิ่นเพราะมีหมาต่างถิ่นเข้ามาในบ้านครับเธอหาข้าวหาน้ำให้หมาดำตัวนั้นกินแต่แปลกครับเจ้าหมาดำพเนจรตัวนี้มันกินแต่น้ำส่วนข้าวคลุกอาหารนั้นมันไม่แตะเลยครับเมื่อกินน้ำเสร็จมันก็นอนลงจ้องมองหมา10 กว่าตัวของเธออยู่อย่างมีเลสในคืนนั้นหมาในบ้านของเธอเห่าหอนกันระงมจนเธอออกมาไล่มาตะเพิดมันก็เงียบครับไม่นานมันก็เห่าหอนกันอีกจนเธอแทบไม่ได้นอนเลยรุ่งเช้าเธอตื่นขึ้นมาก็ออกไปทักทายหมาของเธอเหมือนทุกวันที่เธอเคยทำแต่วันนี้มีแต่ไอ้ดำหมาพเนจรที่วิ่งเข้ามากระดิกหางอยู่ใกล้ๆเธอนอกนั้นจะอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้ามาเหมือนมันกลัวอะไรครับที่สำคัญอีแดงหมาของเธอก็หายไปเธอเรียกหามันอยู่นานแต่ก็ไม่เจอออกเดินตามหาเรียกหาก็ไม่เจออีแดงเลยครับเธอรู้สึกเศร้าใจแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันหายสาบสูญไปหาจนทั่วหมู่บ้านก็ไม่เจอแม้เงาครับและไม่ถึง10 วัน
หมาที่เธอเลี้ยงไว้ก็หายไปหมดครับแม้แต่ซากก็ไม่เจอถามหากับชาวบ้านก็ไม่มีใครเจอหมาของเธอเลยเธอเศร้าใจเป็นอย่างมากเพราะพวกมันอยู่กับเธอมานานเลี้ยงง่ายแสดงความซื่อสัตย์กตัญญูกับเธออย่างเห็นได้ชัดแต่ตอนนี้พวกมันไม่อยู่แล้วที่บ้านของเธอตอนนี้มีหมาเหลืออยู่ตัวเดียวคือไอ้ดำผอมโซตัวใหญ่ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านได้10 กว่าวันเองครับวันต่อมาก็ไม่มีใครพบเจอเธอออกมาบ้านอีกเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็สงสัยเรียกเธอก็ไม่มีเสียงตอบเงียบเหมือนไม่มีคนอยู่บ้านจะเข้าไปไอ้หมาดำผอมโซตัวใหญ่ก็เห่ากันโชคแสดงท่าทีจะเอาเรื่องขวางหน้าอยู่ครับแต่เพื่อนบ้านก็คิดว่าเธอคงนอนหลับอยู่ในบ้านไม่นานคงออกมาแต่ผ่านไป2-3 วันก็ยังไม่เห็นเธอเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็เลยไปบ้านผู้ใหญ่บ้านและเล่าเรื่องที่เธอหายไปไม่ออกมาจากบ้านได้2-3 วันแล้วผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน10 กว่าคนเลยพากันไปที่บ้านของเธอครับเรียกอยู่นานก็ไม่มีเสียงตอบออกมาพอพากันผลักประตูบ้านประตูก็เปิดออกทันทีเพราะมิได้ลงกลอนไว้ข้างในเมื่อประตูเปิดออกทุกคนก็ต้องผงะมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาปะทะจมูกของทุกคนอย่างจังแถมภาพที่เห็นคือสภาพศพมีรอยกัดขย้ำทั่วทั้งตัวที่ส่วนท้องเป็นแผลเวอะหวะเครื่องในไม่มีเหลือเหมือนโดนกัดแทะกินเนื้อตรงสะโพกบางส่วนก็หายไปครับหน้าบวมอืดนอนอยู่ไม่ห่างจากประตูเท่าไหร่ครับและไอ้หมาดำผอมโซตัวนั้นก็หายไปไม่รู้อยู่ไหนไม่มีชาวบ้านคนไหนเจอมันอีกเลยครับเมื่อจัดการงานศพของเธอเสร็จไม่ถึง15 วันก็มีข่าวโจทย์ขานมาจากหมู่บ้านใกล้เคียงว่าครอบครัวหนึ่งรับไอ้หมาดำผอมโซไปเลี้ยงตายกันหมดทั้งพ่อแม่ลูกทั้ง3 คนอย่างปริศนาเลยครับสภาพศพก็จะมีรอยขย้ำกัดทั่วตัวท้องเวอะหวะไส้พุงไม่เหลือเลยแล้วไอ้หมาดำตัวนั้นก็หายไปไม่มีใครเจอมันอีกเหมือนกันครับทุกคนเลยลงความเห็นว่าไอ้หมาดำผอมโซตัวนั้นน่าจะเป็นปอบหมาดำพเนจรไปเรื่อยๆและใครหรือครอบครัวไหนดวงตกมันก็จะเข้าไปหาเหมือนขออยู่ด้วยแล้วก็จะฆ่าพวกเขาแล้วกัดกินอย่างสภาพศพที่เห็นครับเมื่อพุทธเจ้าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่ากูจะให้พ่อกูเอาลูกหมาดำที่หลงมาอยู่บ้านกูไปทิ้งให้ไกลๆเลยแล้วมองมาที่ผมก็ยิ้มให้มันเพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรครับและได้แต่คิดถึงคำพูดของหลวงตาที่บอกว่าความเมตตาบางทีก็ต้องมีขอบเขตจำกัดและจะไม่ทำให้เราและคนรอบข้างเดือดร้อนเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ